สวัสดีครับทุกคนมาพบกับบูมธลิตอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาคุยกันถึงโครงการหมู่บ้านตัวใหม่ของ Noble ที่มีชื่อว่า Noble Curate นะครับซึ่งโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ชูโรงของ Noble ในปี 2022 เลยนะฮะที่เขาเพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อเดือน 4 ที่ผ่านมานี่เองแล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่พิเศษมากๆนะครับแต่วันนี้คลิปของเราไม่ได้พาไปดูบ้านของเขาครับเพราะว่าที่เนี่ยเขาไม่มีบ้านตัวอย่างแต่เขาเป็นโปรเจกต์ที่ดินจัดสรรแบ่งขายเวลาเราเดินเข้าไปเนี่ยเราจะไปเลือกแปลงที่ดินเปล่าๆที่เราชอบซึ่งเขาขายในราคาเริ่มต้นอยู่ที่80 ล้านบาทโดยที่ยังไม่มีบ้านนะฮะและเวลาเราเลือกแปลงที่ดินเสร็จปุ๊บเนี่ยทาง Noble เขาจะมีสถาปนิกมาให้เราเลือก6คนนะครับเราจะเลือกจาก1ใน6เพื่อที่เขาจะมาช่วยออกแบบบ้านในฝันของเราแล้วก็สร้างจนมันกลายเป็นบ้านแบบ fully customized มีหลักเดียวในโลกแล้วก็ทาง Noble เนี่ยเขาก็จะเป็นคนช่วยดำเนินงานในส่วนของการควบคุมดูแลงานก่อสร้างให้นั่นเองไฮไลท์อย่างหนึ่งคือตัวสถาปนิกทั้ง6คนเนี่ยที่ Noble ทำการคัดสรรมาให้เราแล้วเนี่ยทั้ง6คนเนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าถ้าสมมุติว่าเราแรนดอมเดินดุ่มๆเข้าไปบอกพี่ครับช่วยออกแบบบ้านให้ผมหน่อยเขาอาจจะไม่รับนะไม่ใช่ว่าเขาหยิ่งแต่ว่าเขาคิวงานเยอะมากแล้วก็ค่าตัวเขาก็แพงกันมากในแต่ละคนซึ่งเป็นเรื่องที่พิเศษมากนะที่ทาง Noble สามารถไปดีลทั้ง6คนนี้มาสร้างบ้านให้กับลูกบ้านของเขาทั้ง15หลังได้เดี๋ยวผมก็จะเล่าให้ฟังต่อไปแหละว่าทั้ง6คนนี้เป็นใครบ้างซึ่งวันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้เราได้รับการสปอนเซอร์จากทาง Noble โดยตรงเขาพาผมไปเดินดูไซต์งานแล้วก็เล่าข้อมูลต่างๆให้ฟังอย่างละเอียดเลยว่าที่มาที่ไปของโปรเจกต์นี้เป็นยังไงเพื่อที่ผมจะได้มาแชร์ข้อมูลนี้ให้ทุกคนได้ฟังต่อกันอีกทีหนึ่งเดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า Noble Curate เขาจะทำออกมาเป็นยังไงโอเคก่อนที่เราจะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับ Noble Curate ผมจะขอเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่เรียกว่าที่ดินจัดสรรแบ่งขายก่อนเพราะว่าในสมัยนี้เวลาเราไปซื้อบ้านที่มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรทั่วๆไปเนี่ยบ้านมันก็จะสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วมีบ้านตัวอย่าง Type A Type B Type C แล้วเขาก็จะมีการกำหนดว่าบ้าน Type A จะไปลงแปลงนี้บ้าน Type B Type C จะไปลงอยู่ตามแปลงนี้เราก็ไปเดินจิ้มเลือกบ้านหลังที่เราชอบแล้วเราก็ซื้อบ้านใช่ไหมครับแต่จะบอกว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาจะไม่ได้มีการกำหนดแบบบ้านมาอย่างชัดเจนนะคือเราจะเดินเข้าไปแล้วเราจะเลือกแปลงที่ดินเปล่านี่แหละแล้วเราก็จะทำการไปหาสถาปนิกมาช่วยออกแบบบ้านให้เราไปหาผู้รับเหมามาสร้างบ้านให้เราจนบ้านมันเสร็จแล้วก็ไปหาอินทีเรียมาตกแต่งหรืออะไรแบบนี้นะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยย้อนกลับไปสักแบบ40ปี50ปีก่อนหน้านี้ลักษณะของหมู่บ้านเนี่ยมันมักจะเป็นแบบนี้เกือบหมดแต่ปัจจุบันเนี่ยความนิยมมันเปลี่ยนไปแล้วหมู่บ้านส่วนใหญ่มันจะเป็นหมู่บ้านที่แบบสร้างเสร็จก่อนขายเพราะว่าผู้บริโภคเนี่ยเขาก็อยากจะได้บ้านที่มันเร็วขึ้นเดินเข้าไปปุ๊บจิ้มเลือกได้เลยว่าจะเอาหลังไหนแล้วไม่ได้อยากจะมาปวดหัวแล้วกับการดูแลเรื่องของการออกแบบงานก่อสร้างดีลงานผู้รับเหมาวิศวกรอะไรเงี้ยอยากจะแบบเป็นคนที่เดินเข้าไปจ่ายตังค์แล้วจบได้บ้านทันทีแต่สำหรับคนบางกลุ่มโดยเฉพาะตลาดไฮเอ็นด์ที่เขาจ่ายเงินซื้อบ้านกันแบบหลักหลาย10ล้านหลายร้อยล้านอะไรเงี้ยไอการไปซื้อบ้านที่มันถูกกำหนดฟังก์ชันมาตายตัวแล้วเนี่ยบางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์เสมอไปเพราะว่าบ้านที่เขาออกแบบมาสำหรับหมู่บ้านจัดสรรส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นบ้านที่ออกแบบมากลางๆให้มันถูกใจคนหลายๆกลุ่มเวลามีลูกค้าเข้ามาหลายคนเงี้ยมันก็จะได้แบบขายได้ในกับคนหลายๆคนใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงชีวิตเรามีความต้องการที่มันสเปซิฟิกมากกว่านั้นบางทีฉันอยากจะได้ฟังก์ชันตรงนี้เพิ่มนิดนึงบางทีฉันอยากได้การตกแต่งแบบนี้อยากได้โทนสีแบบนี้อะไรแบบนี้มันก็คงจะดีกว่าถูกไหมถ้าเกิดเราเลือกได้เราก็อยากจะได้บ้านที่มันแบบมันออกแบบมาเพื่อเราคนเดียวที่มันเป็นแบบบ้าน one of a kind อะไรแบบนี้แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่ามีคนหลายคนเลยก็ไม่ได้เลือกซื้อบ้านในโครงการแต่ไปเลือกซื้อที่ดินเปล่าแล้วก็ปลูกบ้านด้วยตัวเองแต่มันจะมีคนอีกกลุ่มนึงที่ก็อยากจะได้บ้านที่มันเป็นบ้านแบบที่ตัวเองอยากได้นี่แหละแต่ก็ไม่อยากไปปลูกบ้านอยู่เดี่ยวๆอยากจะอยู่ในโครงการเพราะว่าเป็นห่วงเรื่องของสภาพแวดล้อมอยากจะได้คอมมูนิตี้ที่ดีอยากจะมี security มี privacy มีพื้นที่ส่วนกลางให้ใช้อะไรแบบนี้ Noble เนี่ยเขาก็มองเห็นตลาดกลุ่มนี้แหละซึ่งมันเป็นความต้องการที่แบบเป็น niche market มากแต่เป็นตลาดระดับบนสุดแล้วเขาก็เลยเริ่มพัฒนาโปรเจกต์นี้ขึ้นมาที่มีชื่อว่า Noble Curate นั่นเอง
ตัวโครงการนี้เขาตั้งอยู่บนถนนประดิษฐ์มนูธรรมหรือว่าถนนเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับใครที่คุ้นเคยกับทำเลแถวนี้ก็จะรู้กันดีอยู่แล้วว่าความเจริญของตรงนี้มันไปไกลค่อนข้างมากแล้วนะครับแถวๆนี้มีทุกอย่างมีห้างมีโรงเรียนนานาชาติมีร้านอาหารดีๆมีสิ่งอำนวยความสะดวกค่อนข้างที่จะครบครันและที่สำคัญเลยคือเขามีอินฟราสตรัคเจอร์สำคัญก็คือทางด่วนนั่นเองนะครับยังไม่นับเรื่องของรถไฟฟ้าที่จะมาในอนาคตอะไรต่อไปแล้วมันเลยทำให้หมู่บ้านที่อยู่ในโซนนี้ราคาก็คือดีดไปไกลมากแล้วบ้านราคา100 ล้านที่ตั้งอยู่แถวๆนี้คือมีให้เห็นมาเป็น10 ปีแล้วนะดังนั้นมันจะมีอันต่อไปผมก็เลยรู้สึกว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรตัวที่ดินของ Noble ตรงนี้เป็นที่ดินผืนใหญ่มากเลยเขามีการแบ่งการพัฒนาเนี่ยออกเป็นหลายๆโครงการย่อยๆตั้งแต่ตรงจุดที่ติดถนนใหญ่เข้ามาเนี่ยมันจะมีตัวสำนักงานขายของเขาก่อนแล้วก็เข้าไปก็จะเป็นถนนภายในโครงการที่จะแจกไปยังโครงการต่างๆในนี้ก็จะมีคอนโดที่ชื่อ Noble Create มีทาวน์โฮมที่ชื่อ Noble Curve นะครับแล้วตัว Noble Curate เนี่ยก็จะเป็นบ้านเดี่ยวระดับ Super Luxury ที่ตั้งอยู่ตรงกลางของที่ดินตรงนี้เลยนะครับความจริงแต่ละโปรเจกต์เนี่ยมันก็โอเปเรตแยกกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าแค่มีถนนด้านหน้าของโครงการที่มันใช้ร่วมกันเท่านั้นเองนะครับต่อไปเราก็จะไปดูว่ารายละเอียดภายในโครงการ Noble Curate นี่มันเป็นยังไงนะครับโปรเจกต์เนี้ยเป็นที่ดินขนาดประมาณ9 ไร่นะครับแล้วก็มูลค่าโครงการประมาณ 1,200 ล้านบาทภายในนี้จะแบ่งแปลงที่ดินออกเป็นแปลงย่อยๆทั้งหมด15 แปลงเริ่มต้นตั้งแต่ขนาด161 ตารางวาไปจนถึง247 ตารางวานะครับในราคา80 ถึง 120 ล้านบาทซึ่ง161 ตารางวาเนี่ยถือว่าใหญ่มากเลยนะสำหรับหมู่บ้านจัดสรรในยุคนี้ตามกฎหมายเนี่ยหมู่บ้านจัดสรรเนี่ยเริ่มต้นเนี่ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวนะเขาจะเริ่มต้นขนาดประมาณสัก50-60 ตารางวาเท่านั้นเองนะครับใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็สัก80 90 100 ตารางวานี่ถือว่าไซส์ค่อนข้างใหญ่มากแล้วสำหรับหมู่บ้านจัดสรรแต่160เนี่ยถือว่าใหญ่เป็นพิเศษเลยสามารถสร้างบ้าน3 ชั้นพื้นที่ 1,000 ตารางเมตรเนี่ยได้สบายๆสมมุติว่าเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย247เนี่ยผมว่าสร้างบ้านขนาด 1,500 ตารางเมตรก็ยังแบบเหลือๆเลยอะแต่ทีนี้สมมุติว่ามันใหญ่ไม่พอนะครับเราสามารถซื้อแปลงติดกันแล้วคอมไบน์เป็นแปลงใหญ่ได้นะครับเผื่อบางคนบอกว่าทำไมไม่ให้เป็นไร่ไปเลยซื้อได้แล้วต่อมาเราจะไปดูเรื่องราคากันบ้างนะครับเริ่มต้นที่80 ล้านเนี่ยกับที่ดิน160 ตารางวาเนี่ยหารเฉลี่ยออกมาอยู่ประมาณตารางวาละ 500,000 บาทซึ่งราคานี้ถือว่าสูงมากนะครับสำหรับที่ดินย่านนี้บางคนเนี่ยฟังปุ๊บเถียงในใจแล้วว่าแบบหูยแถวเนี้ยในซอยวาละ 300,000 หาได้ก็จริงอยู่แต่เราอย่าเพิ่งด่วนสรุปอยากให้ฟังไปก่อนว่าทำไม Noble ถึงกล้าเรียกราคานี้นะครับโอเคอันดับแรกราคานี้มันสูงจริงเพราะว่ามันเป็น 500,000 บาทต่อตารางวาที่ไม่มีบ้านนะมันได้ที่ดินเปล่าอย่างเดียวแต่นอกจากที่ดินมันได้อะไรบ้างทาง Noble เขาก็เคลมว่าตรงนี้มันเป็นที่ติดถนนใหญ่นะถึงแม้ว่าข้างในจะมีถนนภายในโครงการอยู่ก็ตามนะครับแต่ว่าทางเข้าเนี่ยทั้งหมดมันก็ถือว่าติดถนนใหญ่ซึ่งอันนี้ถือเป็นข้อดีเพราะว่ามันได้ exposure ที่ดีกว่ามันดูดีอะแล้วก็ภายในนี้มันไม่ได้เป็นที่ดินเปล่าอย่างเดียวไม่ใช่แบบที่ดินในซอยโดดๆมันอยู่ในโครงการด้วยมี facility มีการบริหารจัดการพื้นที่ส่วนกลางมีป้อมรปภ.มีระบบ security มีสายไฟฟ้าลงดินทั้งโครงการแล้วที่สำคัญก็คือมี Clubhouse ด้วยนะครับ Clubhouse ของที่นี่จะชื่อว่า The Curator Club ก็ภายในนี้ก็จะให้แบบลูกบ้านมาพักผ่อนได้มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้ามียิมออกกำลังกายมี Curator Lounge ซึ่งเป็นห้องพักผ่อนหรือเป็นห้องประชุมใช้ประชุมกันส่วนตัวได้แล้วก็นอกจากนี้ตัวเงินที่เราจ่ายไปเนี่ยรวมค่าออกแบบงานสถาปัตย์ขนาด 1,000 ตารางเมตรให้นะฮะแล้วก็รวมค่างานวิศวกรรมโครงสร้างรวมค่างานระบบให้แล้วนะครับและที่สำคัญก็คือมันจะมีการรวมค่าบริการ Noble Bespoke Service ซึ่งเป็นบริการ Personal Assistant จากทาง Noble นั่นเองถามว่าบริการอันนี้ของ Noble เอาไว้ทำอะไรนะครับเพราะว่าบางคนดูมาถึงตอนนี้ก็จะรู้สึกว่าในเมื่อเราซื้อเฉพาะที่ดินเนี่ยสถาปนิกก็เป็นคนออกแบบบ้านให้ผู้รับเหมาก็เป็นอีกคนหนึ่งไม่ใช่ Noble แล้ว Noble ทำอะไรใช่ไหมคำตอบง่ายๆเลยก็คือ Noble เนี่ยทำหน้าที่ดำเนินงานทั้งหมดให้มันแล้วเสร็จนั่นเองทำยังไงก็ได้ให้บ้านมันพร้อมเข้าอยู่ตัว Personal Assistant เนี่ยเขาก็จะมาช่วยเราตั้งแต่เริ่มเลือกที่ดินเลยว่าเราควรจะจิ้มแปลงไหนให้มันเหมาะกับคาแรคเตอร์ของเราซึ่งมันก็จะเป็นแบบ first come first serve แหละใครมาก่อนก็ได้ก่อนรวมถึงเลือกดีไซเนอร์ด้วยว่าสถาปนิกคนนี้น่าจะเหมาะกับจริตของเจ้าของบ้านคนนี้นะหลังจากออกแบบบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ย
ก็จะช่วยหาผู้รับเหมาหาวิศวกรหาโฟร์แมนหาคอนซัลท์มาทำบ้านก่อสร้างให้เราแล้วก็ยื่นแบบขออนุญาตก่อสร้างประสานงานกับทางเขตให้เราด้วยนะครับระหว่างทางเนี่ยตรงนี้มันจะมีงานเอกสารที่มันยุ่งยากเขาก็จะมาช่วย facilitate ให้หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาควบคุมดูแลงานก่อสร้างให้มันเป็นไปตามแผนแล้วก็ตามงานให้ระหว่างทางที่มันก่อสร้างไปเนี่ยก็จะมีการทำรีพอร์ตเพื่อบอกเจ้าของบ้านว่าprogress มันเป็นเท่านี้แล้วนะมันดำเนินงานไปเท่านี้แล้วพอบ้านเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะช่วยเราตรวจรับบ้านให้ด้วยนะครับไปจนถึงหาบริษัทที่จะขนย้ายของเข้าไปอยู่ให้เราได้ด้วยนะครับงานตรงนี้มันก็ค่อนข้างเยอะนะพูดง่ายๆเลยคือมันเป็นงานจุกจิกอะที่แบบมันต้องมีการติดต่อประสานงานกับหลายฝ่ายถามว่าเราทำเองได้ไหมทำได้แต่ว่าเราจะต้องติดต่อกับคนเยอะมากเลยแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเกิดแบบเราคุยกับคนที่เป็น personal assistant คนเนี้ยในการที่แบบมีอะไรก็บอกเขาแล้วเขาก็จะขยายผลต่อให้เรานะครับซึ่งคนนี้เขาอาจจะดูเหมือนกับมาคนเดียวแล้วเขาจะมีประสบการณ์หรอคือจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ใช้แค่ประสบการณ์ของเขาคนเดียวมันยังมีทีมงานเบื้องหลังของทาง Noble เนี่ยที่ซัพพอร์ตคนนี้อีกทีหนึ่งซึ่ง Noble ทำในเรื่องแบบนี้มาเป็น10 ปีแล้วนะฮะดังนั้นมันก็เป็นเรื่องที่แบบค่อนข้างจะถนัดของเขานะครับก็เลยมาทำให้การสร้างบ้านของเรามันเป็นเรื่องที่มันง่ายขึ้นนั่นเองนะครับทีนี้เราได้คนดำเนินงานก่อสร้างให้เราแล้วต่อไปคือพาร์ทที่เป็นไฮไลท์สำคัญสุดแหละคือสถาปนิกทั้ง6คนที่ Noble ไปเฟ้นหามาจนดีลมาจนได้มาทำงานร่วมกันในครั้งนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยนะนี่อาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวของการรวมตัวกันของ6สถาปนิกชื่อดังเหล่านี้นะฮะและอาจจะไม่เห็นภาพนี้ในครั้งที่2 6คนนี้มีใครบ้างเริ่มจากคนแรกก่อนเลย A49 HD นะครับหลายๆคนเคยได้ยินชื่ออยู่แล้วแหละ A49 เขาเป็นบริษัทสถาปนิกของเมืองไทยที่แบบน่าจะโด่งดังที่สุดในประเทศแล้วผมว่านะงานปกติของเขาคือรับงานระดับเมกะโปรเจกต์เป็นหมื่นล้านมีนะครับแต่เขามีทีมย่อยที่เขามาช่วยทำบ้านที่มันเป็น private residence ด้วยก็คือ A49 HD นะครับ HD ย่อมาจาก House Design ซึ่งคนที่ดูแลเรื่องดีไซน์ของที่เนี่ยคือคุณชนะสัมพลังซึ่ง A49 HD เนี่ยเขาก็มีผลงานออกแบบบ้านที่เป็น private residence เนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับเช่น Twisted House Waterfall House Hidden House Lake House Gable House Infinity House หรือ Diagonal House นะครับชื่อพวกนี้ผมต้องบอกก่อนว่ามันเป็นชื่อที่ทางสถาปนิกเขาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อให้มันแมทช์กับลูกค้าคนนั้นๆบ้านเหล่านี้มักจะมีเจ้าของที่แบบเขาไม่เปิดเผยตัวตนทุกคนและแต่ละหลังก็คือออกแบบมาอย่างแบบจัดเต็มกันทุกหลังนะฮะคนที่2นะฮะพี่ดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับจาก DBALP นะครับคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสถาปนิกชื่อดังที่หลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเคยเห็นผลงานของเขานะครับอันที่น่าจะชัดเจนที่สุดคือ M Quartier เขาเป็นคนออกแบบ M Quartier ทุกคนแล้วก็เป็นห้างที่สถาปัตยกรรมสวยมากเขายังมีผลงานออกแบบพวกรีสอร์ทต่างๆนะครับเช่นเดอะนาคาภูเก็ตนะครับหรือว่า Cross to กุยบุรีนะครับแล้วเขาก็ยังมีผลงานที่ออกแบบพวกบ้านเดี่ยวให้กับบุคคลต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่น Residence EV06 นะครับ Residence พังงา Residence ประชาชื่น Residence Windmill 1314นะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะต่อมานะฮะคือบูนดีไซน์นะครับของพี่บุญเลิศเหมวิจิตรพันธ์นะครับคนนี้ก็เป็นสถาปนิกที่เขามีผลงานมากมายทั้งไทยและต่างประเทศนะครับแล้วก็งานของเขามันจะดูแบบเส้นสายเรียบๆนิ่งๆโดยผลงานที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นตามโซเชียลกันมาบ้างคือโรงแรมรายาเฮอริเทจที่เชียงใหม่นะครับแล้วก็จะมีผลงานพวกแบบบ้านเดี่ยวอย่างเช่น Casa Cloud นะครับที่ออกแมกกาซีนเยอะมาก Rabbit Residence Blind House พิรมแอดวานยาร์ดแล้วก็ Win Residence อะไรแบบนี้นะครับผมคนต่อมานะฮะจะเป็น VVA หรือว่า Win วรวรรณ Architect นะครับจะเป็นของหม่อมหลวงวรุษวรวรรณคนนี้ผลงานของเขาส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบ private project นะฮะดังนั้นเราเลยอาจจะไม่ได้เห็นเขาตามสื่อเท่าไหร่นะครับแต่ก็จะมีบางอันที่เราน่าจะคุ้นเคยกันอย่างเช่นโรงแรมโบทานิก้าเขาใหญ่โบทานิก้าวิลล่าแล้วก็จะมี Hidden House มีแม่ริม House แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่เขาเพิ่งจะได้รางวัลมาเลยนะครับคือโปรเจกต์พันนา Sufficiency Economy and Agriculture Learning Center นะครับซึ่งอันนี้เขาทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ใช้วัสดุที่มันแบบเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับซึ่งทำออกมาเป็นทรงโมเดิร์นสวยมากเลยคนที่5นะครับคือ AAD หรือว่าอายุธ and Associate Design นะครับของคุณอายุธมหาโสมงานของเขาก็จะเป็นงานแบบแนวโมเดิร์นเลยแล้วเขาจะชอบเล่นกับรูปทรงของฟาสาดที่มันแบบ
แปลกแตกต่างไม่เหมือนคนอื่นงานของเขาเนี่ยรับงานพวกแบบ Resident เยอะมากไม่ว่าจะเป็น Deal House Horizontal House Interlude House Monsoon House Safe House Shade House หรือว่า Real House นะครับผมและคนสุดท้ายนะฮะคือคุณวินวอร์คิเทคนะครับทาวินหานบุญเศษนั่นเองนะครับผมใช้คำว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้นะฮะเขาเป็นคนทำบ้านให้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ที่ชื่อ Sleepless Resident นะครับทำบ้านให้คุณนายณภัทรด้วยนะครับแล้วยังมี Resident อีกหลายอันอย่างเช่น YAO Resident V60 House Full House Recess Residence อะไรแบบนี้และมีอีกผลงานหนึ่งที่ชื่อว่า Skyscape ด้วยนะครับที่เป็นบ้านที่ตั้งอยู่บนยอดตึกอีกทีหนึ่งซึ่งทั้ง6คนนี้นะผมก็คิดว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีมากเลยที่เราจะได้ร่วมงานกับเขาด้วยความที่คนพวกนี้เขาเป็นอาร์ติสต์นะเขาไม่ได้จะรับทุกงานแล้วเดี๋ยวนี้เขารับงานที่มันแบบมันมีความหมายกับเขามันช่วยต่อยอดทางความคิดของเขานะครับแล้วก็บางคนเนี่ยฟังมาถึงตรงนี้อาจจะมีคำถามว่าแบบแล้วถ้าฉันซื้อบ้านที่ Noble Curate แล้วไม่ใช้บริการ1ใน6สถาปนิกคนนี้6คนนี้ได้ไหมเอาเป็นคนอื่นมาได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาก็ถือว่าอย่างน้อยคนที่จะเลือกบ้านที่เนี่ยต้องมีความชื่นชอบหรือชอบในสไตล์ของ1ใน6คนนี้ก่อนถึงจะสามารถสร้างบ้านในนี้ได้แล้วมันก็มีอีกคำถามหนึ่งคือในเมื่อมันมี6สถาปนิกกับบ้าน15หลังต่างคนต่างออกแบบต่างสร้างแล้วออกมาสุดท้ายมันจะเข้ากันไหมแต่ทาง Noble เขาบอกว่าเขาไม่กังวลนะเพราะว่าเขามองว่า6สถาปนิกที่เขาเลือกมาเนี่ยถึงแม้ว่าลายเส้นจะไม่เหมือนกันนะแต่สไตล์เขามาใกล้ๆกันคือมีความโมเดิร์นมีความมินิมอลมาทรงนี้ดังนั้นทาง Noble เขาก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากไปกำหนดธีมปล่อยให้ทั้ง6สถาปนิกได้ทำงานของเขาเต็มที่แล้วก็คาดหวังว่าสุดท้ายผลงานมันจะออกมาดีเองนะครับและอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของโปรเจกต์ที่มีชื่อว่า Noble Curate นะครับผมคนนึงแหละที่อยากเห็นว่าตอนที่มันสร้างเสร็จแล้วเนี่ยที่นี่มันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงนะครับเพราะว่าโปรเจกต์นี้นอกจากสถาปนิกจะไม่ธรรมดาผมก็เชื่อว่าลูกบ้านที่นี่ก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันนึกออกปะน่าจะปล่อยของใส่กันเต็มที่อ่ะแล้วตอนที่มันเสร็จ15หลังอะแต่ละหลังมันจะมี uniqueness เป็นของตัวเองที่แบบถูกออกแบบมาหน้าตาไม่เหมือนกันมันเป็นbeyond บ้านไปแล้วอะมันเป็นเหมือนกับงานศิลปะมากกว่าซึ่งมันมีแค่15หลังแต่ว่าวันนั้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้เห็นหรือเปล่าเพราะว่าแบบณวันที่มันเสร็จมันก็แปลว่าทั้ง15หลังนั้นมันก็จะมีเจ้าของไปหมดแล้วนะครับแต่ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่าว่าโปรเจกต์นี้มันคุ้มค่าไหมมันน่าซื้อไหมเพราะที่ดินเปล่าในราคาเริ่มต้น80ล้านเนี่ยกับ160ตารางวาขึ้นไปเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่สูงมากเลยนะเพราะว่าแบบอันเนี้ยเราจ่ายเงินไปปุ๊บเนี่ยเราได้แค่ที่ดินกับเซอร์วิสอื่นๆใช่ไหมแต่ว่าเรายังต้องจ่ายค่าบ้านอีกถูกปะต้องจ่ายค่าก่อสร้างจ่ายค่าตกแต่งแล้วซื้อเสร็จปุ๊บเราก็ยังไม่ได้เข้าอยู่ทันทีเราต้องออกแบบก่อนต้องก่อสร้างต้องตกแต่งต้องย้ายเข้าใช้เวลาอย่างน้อยๆเลยนะก็ต้องมี2ปีแหละถ้าเราจะตัดสินมันด้วยแค่เนี้ยผมว่ายังไงมันก็ไม่มีทางคุ้มแต่ผมจะบอกว่าคนที่จะมาเป็นลูกค้ากลุ่มเนี้ยผมมองว่าเขาเป็นกลุ่มที่เงินกับเวลาไม่ใช่ปัญหาสำหรับเขาคือเขามีตังค์จ่ายแล้วเขาก็รอได้แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเขาอยากได้ของที่เขาต้องการมากกว่าอยากได้บ้านที่มันออกแบบมาตามฟังก์ชันตามการตกแต่งที่เขาชอบและเพื่อตัวเขาจริงๆแล้วก็คนกลุ่มนี้เขาก็ไม่ได้อยากไปซื้อที่ดินปลูกบ้านทำเองนะแต่เขาอยากอยู่ในบ้านที่มันมีสภาพแวดล้อมเป็นโครงการปิดมี facility มี privacy มี security ซึ่งลักษณะโปรเจกต์ที่มันเป็นหมู่บ้านจัดสรรแบบนี้ถึงจะให้ได้และสุดท้ายนะทุกคนคือโปรเจกต์นี้มันเป็นโปรเจกต์ที่ one of a kind จริงๆมันไม่ซ้ำกับที่อื่นที่ผ่านมามันไปตอบโจทย์คนกลุ่มนึงที่เขาก็อยากได้บ้านที่มันไม่เหมือนกับคนอื่นไม่อยากได้งานที่มันสำเร็จรูปเขาอยากจะเดินไปซื้อแคนวาสที่มันเป็นกระดาษเปล่าแล้วเดินไปมอบให้กับศิลปินที่เขาชื่นชอบบอกว่าช่วยสร้างผลงานศิลปะที่มันออกแบบมาเพื่อเขาคนเดียวให้หน่อยนะครับแล้วเซ็นลายเซ็นกำกับให้ด้วยซึ่งถ้าถามว่ามันคุ้มไหมผมจะบอกว่ามันไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นมันอยู่ที่ว่ามีตังค์แล้วอยากได้หรือเปล่ามากกว่านะครับและนี่แหละคือ Noble Curate นะครับก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับคลิปนี้ตอนหน้าถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไรน่าสนใจอีกเนี่ยผมก็จะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังอีกนะครับวันนี้บูมทลิตก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ไว้ด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปบาย